ห้องนอนห้องที่ 1วิวข้างหลังเป็นอะไรเอ่ยอ๋อหน้าต่างมันไม่เปิดไม่เห็นแบบไม่เห็นข้างนอกเก้าอี้ที่วางกระเป๋าดูเซฟนะคะผ้าห่มเสริมเหรอผ้าห่มโอ้ไม้แขวนเสื้อเยอะมากไหนดูสมาชิกนอนพักผ่อนถ้าไม่นอนเขาก็ทำเป็นโซฟานะคะตัวนี้อันนี้เป็นโซฟาที่ปูเป็นเตียงได้ดีมากเลยอันนี้ฝั่งนี้ระเบียงว้าวระเบียงบรรยากาศดีมากโอ้โหเราต้องได้ทำข้าวตอนนี้เนี่ยพี่แซนคนเดียวเพื่อนได้กินไหมว่าเราอยู่นี่เอามาใช่ไหมเอาจริงเราไม่สองเลยเหรอนี่มีต้มน้ำตรงนี้มีหมาเลยไม่เอาหมานะอาจจะกินมาม่าใช่ไหมเด็กๆไม่กินข้าวหรอเอาไปลูกเอาสิครับว้าวช้อนส้อมจับอันนี้ดูทำแข็งด้วยนี่ใส่ลงมาจับไม่ต้องใส่น้ำร้อนดีมากนะem à khôngรู้ละรอนิดเดียวเหรอ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยว เอฟมาใบใหญ่ละมาใบใหญ่ละมาใบใหญ่ละมาใบใหญ่ ใหญ่เลยนะ อันนี้เครื่องต้มเหรอ เขาเรียกว่ามาม่าจะ อันนี้เครื่องต้มเหรอไม่ใส่เครื่องต้มไม่ใส่